โอ้โหคุณ and tell them that I see all of them and they're on two complete screens that I can switch back and forth between from one screen to the other, and through the entire journey I'll be switching it back and forth, so when they review this recording they will see their face during the recording one way or another. อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าในระหว่างออกเจอร์นี่สกอตจะเปลี่ยนหน้าจอสลับไปมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเวลาที่ทุกคนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งทุกคนก็จะได้เห็นตัวเองและเห็นเพื่อนๆด้วยนะคะ Are we got everybody now? no one more พี่รักหวา พี่ น หนูนิด ได้ พี่ ไหมคะมา แก ยัง แกบอกว่าแกกำลังโหลดโปรแกรม แล้ว ก็เงียบไปเลยค่ะ ก็คือส่งมิทติ้งไอดีให้แล้ว โทรคุยแล้ว แกบอกว่าเดี๋ยวกำลังโหลด น่าจะใกล้เสร็จแล้วค่ะ This is a very special journey. บอกว่าเจอร์นี่ครั้งนี้พิเศษเลยนะคะ โทรหาแกอีกครั้ง ค่ะ This is the first พี่รักหวาน time. ปิดไมค์ก่อนก็ได้นะคะ Here comes another person. โอเค Is this who you're waiting for? I guess yeah พี่พัชรวรรณหลุดไปไหมคะเนี่ยพี่หนูนิดมาหรือยังคะพี่พัชรวรรณอยู่ไหมคะเนี่ยในการ remove implant เนี่ยนะคะคารินดูว่ามันน่าจะจบไปประมาณกลางเดือนธันวาคมนะคะทุกคนทีนี้ในระหว่างเนี้ยเราก็จะมีการgroup journey เนี่ย Here's a person coming back again. พัชรวรรณด้วยปะ Two of them. Two of them. โอเคพี่พัชรวรรณไหมคะกับพี่หนูนิดไหมคะใครเอ่ยที่เข้ามาคารินจะมองไม่เห็น I พี่ think พัชรวรรณได้ไหม เมื่อกี้พอดีออกไปดูลูกแป๊บนึง นี่คุณอะไรคะที่กำลังพูดอยู่อ๋อคุณธนัดดานะ จ้ะ คุณตุ๊กนะโอเค พี่อะไรนะ พี่หนูนิดได้ไหมคะ เข้ามาหรือยังกับพี่พัชรวรรณอยู่ไหมคะเนี่ย ครบ50แล้วครับ ครบ50แล้วนะโอเคพี่ในขอดูหน้าพี่ อยากดูหน้าพี่หนูนิดคนไหนคะพอดีว่าไม่เคยรู้จักก็อยากดูเนี่ยยังไม่เห็นหน้าพี่หนูนิดอ๋อนี่พี่หนูนิดกำลังคอนเนคอยู่นะคะ พี่พัชรวรรณมาแล้วนะ เดี๋ยวแพรรี่จะปิดโหมดอ๋อยังเหรอคะเอ๊ะมีคนเกินเหรอคะว่าไม่น่าจะเกินนะคุณพี่หนูนิดใช่ไหมคะโอเค ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi Scott hi. Hi from Las Vegas This is gonna be a far journey. โอเค บอกว่าเจอนี่ครั้งนี้เราไปกันไกลเลยนะท่าทางจะนานด้วยนะทุกคนตั้งหลักกันด้วย ตื่นเต้นค่ะ Scott today I call in my job for this journey มีคนหนึ่งเขาเข้ามาไม่ได้เขาบอกว่าช่วยหน่อย คุณแพร ใคร รี่ อะคะ เดี๋ยว ทำไม ดู มัน ก่อน เกินจากรายชื่อปะ ไม่รู้ คุณพัชรวรรณค่ะ ที่บอกว่าช่วยหน่อย อ๋อ Let them know that I'm looking at every single one of them one at a time. พัชรวรรณเขาเข้าไม่ได้ สกอตบอกว่าเขามองทุกคนนะคะ ในแต่คือเขาจะมองทุกคนเลยนะคะ มอง คน ครบ ชื่อ ทุก พั คน ชรคนชื่อพัชรวรรณเขาเข้าไม่ได้เขาบอกว่าช่วยหน่อย พี่ละขวัญเมื่อพี่เขาได้ซ้อมด้วยไหมคะ เปิดไมค์ด้วยนะอ๋อไม่ได้ซ้อมใช่ไหม หาซูมไม่เจอ คุณพัชรวรรณไม่ได้เข้ามาซ้อม ตอนนี้มีปัญหาว่าหาโปรแกรมไม่เจอค่ะ ได้โหลดหรือยังคำถาม หนูมีถาม ถามแกอยู่ว่า ไปแล้ว แต่ว่าแกไม่ได้ตอบ แกบอกหาซูมไม่เจอ
น่าจะยังไม่ได้โหลดหรือเปล่า This is probably Okay, going Mom, to thank you. 5 hours. Let me. Yeah. I have my paper. Thank you. 5 hours. Thank you, Mom. Period. Thank you. I see someone calling himself Samsung. ใครใช้ซูมชื่อ Samsung คะ Samsung A ชื่อ lot อะไร of คะ very familiar atmas here. บอกว่าเป็นแอดมาที่สกอตคุ้นเคยดีนะคะ Two ซัมซุง Galaxy ค่ะ พี่ลิลลี่ค่ะ อ๋อพี่ Hi สกอต ฉันเจออะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ she has many experiences เมื่อคืนนี้เอง โอ้โห ฉันแทบจะเอาชีวิต ไม่รอดอีกแล้ว ทำไมมันต้องเกิดอย่างนี้กับฉันน่ะ เป็นการเรียนรู้จดจำประสบการณ์ของเรานะคะพี่ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวหรอกส่งคิวไป ถูกต้องไหม แพร โอ้ รี่ พี่ก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันเมื่อคืนแบบ ไม่รู้อะไรมันถาโถมมาแบบ มันความกลัวทั้งนั้นแหละพี่ลิลลี่ อ๋อพี่ก็บอกอ่ะยอมทุกอย่างแล้วพี่ก็ We're going to have to begin soon. เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเร็วๆนี้ ขอบ แล้ว คุ นะ ณ คะ ค่ะ Takes time to get everybody on board. It's 20 minutes after 7 already. พี่ละขวัญถ้า There are people waiting for us out among the stars. โอเคงั้นพี่ละขวัญฝากแจ้งพี่พัชรวรรณนะว่าถ้าเกิดเข้าไม่ได้ อาจจะต้องให้ย้ายกับพี่ไปกลุ่มแต่ครั้งนี้คือพาริจะนุ่นลมให้อีกครั้งเดียวนะทุกคนนะสำหรับคนที่เข้ากลุ่มนี้ไม่ได้อะเราก็คือจะย้ายไปกลุ่มจะต่อไปคือจะไม่ย้ายไม่แคนเซิลให้นะเพราะพาริจะทำงานยากมากนะคะไม่ใช่เฉพาะพวกเรานะที่รอกันอยู่ Being Master Being เขารออยู่นะคะงั้นเราต้องออกเจอร์นี่กันแล้วนะคะ พี่แจ้งให้ค่ะ Let's see, everybody is here. Let them know I'm going to be muting their mics to get a better recording quality. สก็อตเดี๋ยวเราจะออกเจอร์นี่กันแล้วก็สก็อตจะปิดไมค์ทุกคนนะคะ เพื่อจะได้คุณภาพที่ดีที่สุดในการออกไมค์คือไม่มีเสียงรบกวนนะคะทุกคน Because once we start, we won't be in the physical bodies anymore. เมื่อเราเริ่มต้นกันแล้วเนี่ยนะคะ เราจะไม่ได้อยู่ในร่างกายนี้กันเองนะคะ Okay, I think everybody is muted now. We'll have a very good recording quality. เราจะได้มีคุณภาพในการบันทึกแล้วกลับมารับชมอีกครั้งนะคะ Perry's mic and mine will be on.ไมค์ She'll be speaking in Thai when I speak English. ไมค์ของแพรรี่กับสก็อตจะเปิดเอาไว้นะคะแพรรี่จะแปลเป็นภาษาไทยหลังจากที่สก็อตพูดภาษาอังกฤษ Is everybody here now, Perry? One is missing but I think I will move her to the next group because I don't think she is ready. If she comes in within 15 or 20 minutes, let her in. พี่ละขวัญบอกพี่พัชรวรรณว่าเดี๋ยวมีเวลาประมาณ15 ถึง 20 นาทีนะระหว่างนี้ถ้าเกิดพยายามเข้ามาได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่บอกให้ ขอบคุณค่ะ She may be having trouble with setting up her Zoom, maybe? correct Okay. Yeah, it takes a little getting used to, but once you do it, everybody knows it. I see some people have behind their head what they actually look like. ก็บอกว่าเห็นก็คือตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนที่เลยหลังศีรษะเราไปนิดนึงนะคะว่านั่นแหละคือตัวตนของแต่ละคนที่แท้จริง Isn't it interesting that what you really look like is not a physical body at all? มันน่าสนใจไหมคะว่าตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่เป็นร่างกายนี้เลยไมค์ของแพรรี่ชัดไหมทุกคน The image that is shown on the front cover of the Emerald Doorway book is what we look like that is not a body.
ภาพบนหน้าปกของหนังสือ The Emerald Doorway นะคะนั่นคือเป็นภาพตัวตนที่เป็นที่แท้จริงของเราซึ่งไม่ใช่ร่างกาย Very beautiful, isn't it? สวยมากเลยใช่ไหมคะ Beings that know who they are know this, and they know their running bodies, not the other way around. being นะคะคือคนที่ being ต่างๆต่างดาวนะเขาจะรู้นะคะว่าตัวตนของเขาอ่ะไม่ใช่ร่างกายแล้วก็สามารถจะไปได้ทุกที่ There is one thing that supports all life on all the dimensions, and that is the omnipresent first sound, the hue. มีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะที่ซัพพอร์ตในทุกสรรพสิ่งเลยนะคะทุกมิติทุกดิเมนชันนั่นก็คือพลังงานฮิว This is not an energy that has anything to do with molecules or atoms, or energy, space, and time, or planets, or moons, or suns, or stars. พลังงานของฮิวเป็นพลังงานที่แตกต่างจากโมเลกุลหรืออะตอมนะคะเป็นพลังงานที่แตกต่างจากดวงดาวหรือพระจันทร์ When you look out in space and you look at a Hubble Space Telescope image or a shuttle image of outer space and you see all these beautiful galaxies and stars, they're tiny little things circling in an orbit in a huge field of what appears to be black energy. เวลาเราใช้กล้องดูดาวนะคะหรือกล้องพวกเราใช้กล้องขยายพวกอย่างเงี้ยดูดาวนะคะเราจะเห็นว่าเหมือนกาแล็กซี่อ่ะหมุนลอยอยู่รอบๆอะไรเล็กๆอยู่สักสิ่งหนึ่งนะคะแล้วเราลอยอยู่ในสนามพลังงานของความดำอันพลังงานอันยิ่งใหญ่ It only appears black to human eyes on Earth because human eyes can only see a small spectrum of the vast field of light. พลังในอวกาศที่เราเห็นเป็นสีดำเนี่ยนะคะเพราะว่าความสามารถของดวงตาเราอ่ะมีขีดจำกัดในการเห็นแถบรังสีแถบสี When we go outside of this planet, which we're about to do, the body stays in the trance state called sleep, the same way you put it in every night. เวลาที่เราออกไปนอกโลกกันนะคะเป็นสิ่งเดียวกับที่เราทำเวลาที่เราตอนกลางคืนเวลาที่เราหลับนะคะ You all know how to do that like masters. เราทุกคนนะพาตัวเองหลับทุกคืนอยู่แล้วเป็นอาจารย์ทำได้ทุกคืนอยู่แล้ว Knowing you're doing it is another matter. แต่การรู้ว่าเราทำแบบไหนนั่นคือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง Being consciously aware that you have the ability to travel in the multidimensional creation and know things is what this work is about. งานนี้นะคะก็คือเป็นงานที่ทำให้พวกเรารู้ว่าความสามารถในตัวของเราที่สามารถจะเดินทางไปยังมิติต่างๆได้อย่างไรนั่นคืองานนี้ค่ะ That's why it's on planet Earth at this time. งานนี้นะคะก็เลยเกิดขึ้นบนโลกในเวลานี้ We are in an incredibly unique time that has never existed before in the entire history of the grand multidimensional creation. เราอยู่ในช่วงเวลาที่พิเศษจริงๆนะคะซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในการสร้างสรรค์จักรวาลทั้งหมดที่ผ่านมา What I mean by this is that something new and a new consciousness is moving through that one power, that one living energy that supports everything. We are made of that energy as individual beings. สิ่งที่สกอตพูดถึงนะคะก็คือว่าตอนนี้คือมีจิตสำนึกใหม่ที่ส่งผ่านมายังสนามพลังงานของฮิวที่ส่งผ่านไปยังพลังงานในทุกหลากหลายมิติ As simple as it is, the hue comes from the first half of the word human. ง่ายๆเลยนะคะคือคำว่าฮิวนะก็คือเป็นคำที่อยู่ในครึ่งแรกของคำว่า human Hidden in plain sight. ถูกซ่อนเอาไว้ The vibration of the hue mimics the actual sound that is out in space that goes up through the different dimensions, all the way to the source itself. พลังงานของฮิวนะคะทำให้เกิดเสียงซึ่งทำให้เกิดมีความสั่นสะเทือนของแต่ละมิตินะคะจนถึงไปถึงต้นกำเนิดก็คือ source When we are out in space outside of Earth's negative atmosphere, all of us see it as a white golden light everywhere, that little suns and galaxies float in this. เราออกไปอยู่นอกอวกาศนะคะเราก็จะเห็นดวงจันทร์พระอาทิตย์หรือดวงดาวต่างๆที่หมุนรอบกาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยอยู่ในพลังงานแสงสีขาวทองที่อยู่ในทุกที่ Every individual, when they're out of their body as the Atma, sees the same thing. And all the billions of stars in our galaxy appear clear, hovering this other type of omnipresent living energy.
ซึ่ง being ต่างๆนะคะที่พูดถึงหมายถึงดวงดาวเนี่ยเขาเห็นทุกอย่างนะคะด้วยเห็นเพราะเขาอยู่ในสนามพลังงานของฮิวนะสามารถจะเห็นทุกอย่างรู้ทุกอย่างได้ด้วยตัวของพวกเขาเอง I try to make this clear telepathically now for all of you because once you hear it this way, you will never forget it. สิ่งที่สกอตกำลังคุยกับพวกเราเนี่ยคือเป็นการสื่อสารกันระหว่างทางจิตนะคะแอดมากับแอดมานะคะซึ่งเมื่อพวกเรารู้แล้วเราจะไม่มีวันลืมมันเลย This means that you were made to forget almost everything before you were compelled to be born here with little or no memory. หมายความว่าก่อนที่พวกเราจะถูกบังคับให้มาเกิดบนโลกใบนี้นะคะพวกเราแทบจะไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เลย This was done to you long before you were born here. พวกเราถูกกระทำมาก่อนที่พวกเราจะมาเกิดบนโลกนี้นานแล้ว Can't blame yourself. You can't blame political leaders or religious leaders because they make decisions based on subconsciously influenced fear. เราก็ไม่ต้องโทษตัวเองนะคะไม่ต้องโทษผู้นำโลกหรือผู้นำศาสนาใดๆเลยเพราะทุกคนก็คือถูกกระตุ้นด้วยความกลัว Fear is artificially created. It is not a natural human or atma emotion at all. ความกลัวนะคะก็คือเป็นเหมือนกับเป็นโปรแกรมสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างมานะคะเป็นอารมณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา What was done to people that put them in this particular position on Earth happened out in galactic history, a history you no longer remember. But this is helping you to remember. สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหมดของคนบนโลกนะคะมันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะคะในประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่พวกเราถูกทำให้ลืมไปหมดแล้วนานแล้ว There are vastly highly developed, wondrous beings from other worlds and other dimensions that work with us outside of Earth's atmosphere that know what they're doing. มี being นะคะหรือหลาย master being เนี่ยที่ออกมาจากหลายมิติเนี่ยนะคะก็คือเขารู้ในสิ่งที่พวกเราลืมไปแล้วนะคะว่าเขารู้ว่าพวกเขาต้องมาทำช่วยพวกเราอย่างไร And of course, when you close your outer eyes, it shuts off the brain, the ability to gather light from Earth's atmosphere, and it opens another vision. เวลาที่พวกเราปิดตาเนื้อนะคะเรากำลังปิดสัมผัสของเราที่อยู่ในสนามพลังงานโลกของเรานะคะเพื่อเปิดตาใน This is preparation for this journey and very important. นี่คือเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญ When you imagine something, เมื่อเราจินตนาการ despite what you've been taught, เมื่อเราจินตนาการนะคะนอกเหนือจากสิ่งที่เราเคยถูกสอนมา nothing is imagined from the brain in your skull. ไม่มีจินตนาการของเราไม่ได้เกิดจากในกะโหลกของเราหรือสมองของเรา The brain cells do not have a motion picture camera on one side that projects what you see onto a movie screen on the other side of your brain cells. ในเซลล์สมองของพวกเรานะคะไม่มีจอภาพที่จะฉายภาพสิ่งต่างๆนะคะที่เราเห็นภาพกันต่างๆกัน The only reason people on Earth teach this nonsense is because of fear that motivates them to teach belief, not experience. อย่างคนบนโลกสอนว่าทุกอย่างคือถูกสั่งการจากสมองนะคะก็คือเกิดจากความกลัวเกิดจากความเชื่อหรือเกิดจากความไม่รู้นะคะ Because when all they have is belief, not experience, all they have to teach is what they believe. เวลาที่คนไม่มีประสบการณ์ตรงคนก็เลยสอนจากความเชื่อ You can't blame anybody for this. It's all they're taught growing up on this planet. But it isn't the truth. We are meant to know the vast nature of beings in the grand multidimensional creation beyond Earth. เราเองก็โทษพวกเขาไม่ได้นะคะเพราะพวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พวกเราทุกคนตัวตนที่แท้จริงเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้นอกโลกในทุกมิติเลย If you want to embrace a bigger God, praying about it or talking about it will not do it. We actually have to go out and experience the greater God. ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะอบกอดหรือสัมผัสกับพลังงานของพระเจ้าเนี่ยนะคะการสวดมนต์การขอพรอย่างเงี้ยนะคะเราไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะแต่ว่าต้องเรื่องของการรู้ได้ด้วยตัวเองประสบการณ์นั้นถึงทำให้เราเข้าถึงได้ Then we discover by ourselves through our own experience how vast life is and all that we've been made to forget. แล้วเราก็จะค้นพบนะคะว่าความยิ่งใหญ่ของชีวิตมันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะแล้วก็เราก็คือจะมีประสบการณ์ตรง
There's only one purpose for all these lives on all these planes, and that is to wake up to become a trustworthy, conscious co-creator with the source behind all life. นี่จุดประสงค์ของพวกเรานะคะของโลกนี้และของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะก็คือเป็น co-creator ที่น่าไว้ใจได้เชื่อถือได้กับพระผู้สร้างเท่านั้น Think about what a destiny that is, how great and wonderful that is. ลองคิดดูนะคะว่าปลายทางชีวิตของเรามันจะยิ่งใหญ่มันจะสวยงามแค่ไหน You mean after everything you've been mistaught on earth, really your real purpose for living is to become a co-creator with the supreme being, the source behind all life? Yes. ลองจินตนาการดูนะคะหลังจากที่พวกเราถูกสอนกันมาผิดบนโลกเนี่ยแต่สุดท้ายพวกเรากลับไปเป็นผู้ร่วมสร้างที่ยิ่งใหญ่กับพระผู้สร้างเนี่ยมันดีมากๆเลย If people were taught this from birth, none of you would have any problem going out in the dimensions in other worlds and visiting people long before you ever get on a spaceship. ถ้าเราคนบนโลกนะคะได้รับการสอนวิธีการที่เราสามารถจะเดินทางออกนอกร่างกายของเราเนี่ยนะคะหรือป่านนี้เราคงได้ขึ้นยานบินกันนานแล้ว Earth and its people are not yet normal. โลกและคนบนโลกยังไม่ปกติ The vast majority of races that visit the Earth, and there are many, do not have subconscious minds. They do not have implants. เผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่นอกโลกนะคะพวกเขาไม่มีอินแพลนนะคะแล้วก็ไม่มีจิตใต้สำนึก And yet all of you, some of you remember a little more, every one of you came from the stars. No human being originally developed on Earth. พวกเราทุกคนนะคะตอนนี้เราก็มีบางคนที่เริ่มจดจำตัวเองได้แล้วนะคะแล้วพวกเราเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าเราไม่มีคนบนโลกคนไหนที่เกิดวิวัฒน์มาจากโลกใบนี้เลย Of course, this means you're all extraterrestrial in origin, aren't you? นั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนก็เป็นต่างดาวจากต้นกำเนิดอยู่แล้วใช่ไหม This one lifetime you're running a body in is a drop in the bucket. You've lived billions of lives and made to forget it. ชีวิตเราในบนโลกนี้นะคะถ้าเปรียบเทียบเหมือนหยดน้ำหยดเดียวในถังน้ำเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราอยู่ที่อื่นมีชีวิตอื่นกันมาอย่างยาวนาน The only reason I can share this with you now telepathically, which is not psychic, it's a direct pure link of communication in the omnipresent power. สิ่งที่สกอตกำลังแชร์กับพวกเรานะคะก็คือเป็นการแชร์เป็นการสื่อสารทางจิตแบบทางตรงกันเลยนะคะ 100% The reason for these group journeys is very simple. เหตุผลของการทำกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะง่ายๆเลย We're going to be doing more of these. เราจะทำอีกเยอะนะคะไปเรื่อย Because when we go out this way, I introduce you and you get connected to beings that can not only continue to help you with implant removal, but help you to remember all your higher faculties you no longer know how to turn on. ๆเพราะในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะสกอตจะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักบีอิงต่างๆนะคะซึ่งจะทำให้พวกเราในจดจำตัวเองได้และมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีกมากรวมถึงการ remove implant ตอนที่พวกเราหลับ There are two things that keep people stuck unaware on Earth. One is implanted subconscious fear programs. มีอยู่2สิ่งนะคะที่ทำให้คนบนโลกอยู่ในความกลัวนะคะหรือติดกับดักอยู่บนโลกก็คือว่า implant ที่ทำให้เกิดมีความกลัว And we are dealing with those with friends from out of town, from off-world in great numbers to assist all of you. ซึ่งเราแก้ปัญหาด้วยก็คือจะมีบีอิงต่างๆนะคะจากหลายๆเผ่าพันธุ์หลายๆคนเขาจะมาช่วยเราในเรื่องนี้ Despite implantation by tyrant extraterrestrials that took place mainly at the end of a great war 500,000 years ago and after that, what we're doing here is taking place because they are no longer anywhere near our solar system. สิ่งที่เรามีการimplant ออกเนี่ยนะคะซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีผิดทางของต่างดาวต่างมิติเมื่อ 500,000 ปีก่อนหน้านี้นะคะแต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเราแล้ว We are bringing you up to present time. Little Greys abducting people and reptilians in bases underground ended 25 years ago. เรากลับมาถึงชีวิตโลกในปัจจุบันของเรานะคะเกรที่เคยลักพาตัวคนไปทดลองหรือเรปทิเลียนที่อยู่ใต้ฐานของโลกเราเนี่ยพวกเขาถูกเอาออกไปแล้ว25 ปีจากโลกนี้ Their misuse of science was ended 25 years ago or more.
การใช้เทคโนโลยีผิดด้านของพวกเขานะคะก็คือว่าถูกหยุดไปแล้วถูกเอาออกไปแล้วเมื่อ25 ปีหรือมากกว่านั้น They weren't removed from bases underground and classified arenas by anybody on Earth. เพราะเขาไม่ได้ถูกเอาจากฐานทัพใต้โลกของเราจากกลุ่มของ classify นะคะโดยคนบนโลกนี้ They were removed from friends from beyond Earth and removed from this solar system. This solar system we live in is quarantined. แต่พวกเขาว่าถูกนำออกจากโลกของเราจากเพื่อนของเราที่อยู่ต่างดาวต่างมิตินะคะแล้วออกจากระบบสุริยะจักรวาลของเรา It has an energy field around it to keep people who have reverse engineered anti-gravitic craft on Earth from going very far out among the stars. แล้วเราก็จะมีเป็นสนามพลังงานเนี่ยนะคะเป็นการป้องกันไม่ให้ใช้เทคโนโลยีที่มาทำลายพวกเราได้เนี่ยนะคะ This is to protect them from us. ก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้พวกเขากลับมาหาพวกเรานะคะ Think about this practically if you were in their shoes. Earth has no single government, no single religion. People don't get along. ลองคิดดูนะคะว่าโลกของเรานะคะไม่ว่าผู้นำประเทศหรือประเทศไหนหรือศาสนาต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ทำงานร่วมกันเลยเราขัดแย้งกันตลอด So there's no such thing as China or the United States or Russia going out into space and stealing other people's property and fighting over it because space is already occupied by far more advanced beings and races. มันเป็นไปไม่ได้นะคะอย่างผู้นำของอเมริการัสเซียหรือจีนเนี่ยที่เขาจะไปนอกโลกของเราแล้วไปจับจองดวงดาวอื่นๆเนี่ยเพราะว่าที่ต่างๆดวงดาวต่างๆเนี่ยมีบีอิงต่างๆเขาอยู่แล้ว The rude awakening for people on Earth is on its way. This means people will find out just how much they have to change in order to be accepted to play among the stars. ในการทำงานตรงนี้นะคะก็คือเป็นการปลุกให้ทุกคนตื่นรู้ขึ้นมาจริงๆนะคะเพื่อให้เรากลับไปสามารถจะไปท่องเที่ยวในอวกาศได้ในแต่ละดวงดาวได้ The Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds is not a federation. พันธมิตรกาแล็กติกนะคะเราไม่ของที่เขาเรียกกันไม่ใช่สหพันธ์กาแล็กติก That comes from science fiction from Gene Roddenberry's Star Trek. นั่นคือมาจากหนังวิทยาศาสตร์นะคะที่เราใช้คำว่าสหพันธ์ Can't blame people for borrowing it. It's not accurate. เราไม่ควรจะยืมมาใช้นะคะเพราะคำนี้เป็นคำที่ไม่ถูกต้อง The Galactic Alliance is not known to most people in the UFO and extraterrestrial disclosure communities, not yet. พันธมิตรกาแล็กติกนะคะซึ่งสมาคม UFO ของโลกของเรานะคะหรือกับดวงดาวต่างดาวเขายังไม่รู้ค่ะจากตรงนี้เลย That government is headquartered on a planet called Zetronomy 1, near the galactic core of our galaxy. ซึ่งพันธมิตรกาแล็กติกเนี่ยนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับแกนกลางของกาแล็กซีของเราชื่อ Zetronomy 1 There are people now being interviewed that were highly classified whistleblowers by Congress and NASA that are stating not only did we recover extraterrestrial bodies and craft, we've reverse engineered. They're speaking out now. ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคอนเกรสของอเมริกาหรือว่านาซาอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะคนที่ทำงานในกลุ่มเนี่ยเขาเริ่มมีการพูดถึงนะคะเรื่องของการใช้เทคโนโลยีของต่างดาวหรือในเรื่องของการดำรงอยู่ของต่างดาวต่างมิตินะคะ These people who've known about extraterrestrials and couldn't talk about it say there's 80 races coming to this planet now that you don't see or are aware of. There are far more than that. ซึ่งในกลุ่มคนเหล่านี้เมื่อก่อนเขารู้แต่เขาไม่สามารถพูดได้แต่นะคะตอนนี้เขาเริ่มออกมาพูดว่าตอนนี้มีต่างดาวที่มากกว่า80สายเผ่าพันธุ์เนี่ยมายังโลกของเรา These are not tyrant beings. พวกเขาไม่ใช่ไทแรนต์นะคะที่เข้ามา They have no interest in taking over the earth or running its governments. แล้วก็ต่างดาวกลุ่มนี้นะคะเขาไม่มีความต้องการที่จะมา take control โลกของเรา And even though classified people have known this for decades, they're still in too much fear to trust letting the truth out. So they have been informed that they must do this by a certain time, or it will be done for them without their participation. classify เองเขาก็รู้นะคะว่ามีต่างดาวฝ่ายดีเข้ามาเพื่อมาช่วยโลกเราแต่เพราะความกลัวของ classify เองก็เลยต้องปิดบังความจริงเอาไว้แต่ตอนนี้พวกเขาถูกบอกจากพันธมิตรกาแล็กติกนะคะบอกว่าให้บอกประชาชนนะไม่อย่างนั้นพวกเขาจะเข้ามาเปิดเผยเอง This is no joke. นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ Your future is not what you think it is. อนาคตของเราไม่ใช่อย่างที่พวกเราเคยคิดกัน It's much more grand than you can imagine. มันยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะจินตนาการได้
Everything you're going to discover on this group journey out among the stars and in other dimensions, because we're going far places, is something you all once knew very well long ago. สิ่งที่เราจะได้มีประสบการณ์กันในวันนี้ในการออกเจอร์นี่นะคะในระหว่างดวงดาวหรือตามมิติต่างๆเนี่ยที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่พวกเราเคยรู้มาแล้วเมื่อนานมาแล้ว This is not about you learning and evolving into something greater as much as it is about you discovering how to remember beyond fear what you were made to forget. สิ่งที่พวกทำกันอยู่นะคะไม่ใช่ว่าเรามาเรียนรู้เพื่อจะวิวัฒน์กันนะคะแต่เป็นสิ่งที่พวกเรามาเรียนรู้เพื่อให้จดจำตัวเองได้นะคะแล้วก็ก้าวข้ามความกลัวออกมา It is better to keep your eyes closed in order to go on this journey. ในการออกเจอร์นี่ทุกคนควรหลับตานะคะ Otherwise, you'll be looking into the negative atmosphere of Earth, and that will ground it. ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็คือจะไปมองหาสนามพลังงานที่เป็นลบของโลกนะคะแล้วจะดึงเรากลับมาที่โลกเหมือนเดิม This is for your benefit that this is being done. เพื่อประโยชน์ของทุกคนเองนะคะ Make no mistake about this. อย่าเข้าใจผิด The beings I work with and co-create with from other worlds are assigned by the Galactic Alliance and master teachers that work with them to work with me and I with them for a specific purpose. It has nothing to do with money or power or fame on Earth at all. ก็ทำงานกับสมาชิกของกาแล็กติกนะคะซึ่งพวกเขาเองได้รับมอบหมายให้ทำงานกับสกอตแล้วก็มาสเตอร์บีอิงต่างๆนะคะซึ่งในการทำงานตรงนี้นะคะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงเงินทองใดๆเลย We have to work with such things because that's what people are brainwashed to do, and if you don't work with it, they won't even give you a hot dog if you pay for one. I don't eat them, but you get the point. แต่เพราะเรายังอยู่บนโลกนี้นะคะพวกเราคนบนโลกถูกล้างสมองว่าถ้าเราทำงานเราจะต้องได้เงินถ้าไม่อย่างนั้นเองถ้าเราไม่ทำงานแล้วได้เงินมันก็เหมือนเราก็ไม่มีเงินไปซื้อฮอทดอกกิน This is just a form of brainwashing that political, religious, and other leaders have done to people because of their own fear. นี่คือเป็นเรื่องของการล้างสมองของคนบนโลกส่วนหนึ่งนะคะที่มาจากคลาสสิฟายหรือว่าผู้นำศาสนาหรือว่าคนที่ผู้นักการเมืองต่างๆมาจากความกลัวทั้งหมด Fear is negative. It only creates negative results in space-time. ความกลัวคือเป็นพลังงานลบนะคะแล้วก็จะสร้างแต่พลังงานลบเท่านั้นนะคะในเวลาที่เราอยู่กัน Leaders, political and religious, put out fear because that's how they were brought up, which means the decisions they make are not correct. They create destruction. ผู้นำนักการเมืองหรือผู้นำศาสนาต่างๆเนี่ยนะคะพวกเขาตัดสินใจบริหารประเทศหรือทำงานต่างๆด้วยความกลัวก็เลยนำโลกไปสู่การทำลายล้าง Nothing positive or constructive can come from putting out fear. ไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์หรือความบวกได้เลยนะคะเมื่อพวกเรามีแต่ความกลัว Not ever. จะเป็นอย่างนั้นตลอดไปนะคะถ้ายังมีความกลัว And so you see the condition of this planet. ลองดูสถานการณ์โลกตอนนี้สิคะ It's not just the political and religious leaders are responsible for this, it's all of you as well. ไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้นำหรือว่านักการเมืองนะคะหรือผู้นำศาสนานะคะที่มีส่วนทำให้เกิดสถานการณ์โลกนี้พวกเราก็มีส่วนด้วย The people I work with, the beings and myself, do not blame you for this. What was done to you was done without your permission. ไม่ว่าจะเป็นบีอิงที่สกอตทำงานด้วยนะคะหรือตัวสกอตเองนะคะไม่มีใครโทษคนบนโลกนะคะเพราะพวกเราเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันที่ทำอะไรลงไป When I speak this truth to you, I know that every one of you down deep knows it's precisely true. เวลาที่สกอตพูดออกไปเนี่ยนะคะสกอตเชื่อและมั่นใจเลยว่าทุกคนรู้อยู่แล้วด้วยตัวเองว่านี่คือความจริง Staying in revenge to beings that did this to you in some long history you've forgotten will only keep you stuck here. We have a choice. The choice is to put out uplifting, beneficial imagination or continue to create our own trap. เรามีทางเลือกนะคะว่าเราจะแก้แค้นกับบีอิงที่ทำให้เรามาติดกับดักบนโลกใบนี้หรือเราจะมีทางเลือกที่จะมาร่วมสร้างสรรค์นะคะเพื่อสิ่งใหม่ๆเพื่อตัวเราเองเพื่ออนาคตของพวกเรา I would like all of you to understand that this work is for the benefit of all people on Earth, animals, plants, the planet, governments, religious leaders, for everyone, classified or not, generals or not, it's for everyone. They only do what they do because of fear.
ขอให้เข้าใจนะคะว่างานเนี้ยเป็นเพื่อสำหรับทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ต้นไม้รัฐบาลผู้นำรัฐบาลผู้นำศาสนาหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะเป็นสำหรับทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากความกลัวทั้งหมดนั่นแหละ Understand, this is for their benefit as well. They know that. พวกเขาก็รู้นะคะว่างานเนี่ยก็คือจะเป็นประโยชน์กับตัวพวกเขาด้วย They don't create any enemies on earth. We don't create any, we don't have any. แล้วพวกเรานะคะที่ทำงานกันอยู่แล้วหมายถึงว่า being ต่างๆเนี่ยเราไม่ได้มาสร้างศัตรูที่นี่นะคะแล้วเราก็ไม่มีศัตรูใดๆเลย It's the most important way to discover how to work with the omnipresent hue, the omnipresent first spirit, first sound. การค้นพบนะคะว่าเราจะทำงานกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างที่เป็นเสียงสั่นสะเทือนแรกเสียงต้นกำเนิดแรกยังไง The hue cannot be played with, manipulated, controlled, or dealt with in any selfish manner. It would just ignore you. สนามพลังงานของฮิวนะคะไม่มีใครที่จะไปสั่งการหรือควบคุมอะไรได้ถ้าใครมีความพยายามที่จะทำอย่างนั้นนะคะก็คือฮิวจะไม่ให้ความสนใจกับพลังงานนั้นเลย We are meant to be trustworthy co-creators with it. เราถูกสร้างมานะคะเพื่อเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง What I'm sharing with you now is telepathic. This means a pure form of communication, being to being, through the pure hue itself. It's not psychic. การสื่อที่สกอตกำลังคุยอยู่นะคะเป็นการสื่อสารระหว่างแอตมากับแอตมานะคะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์นะคะไม่ใช่เป็นพลังงานของทาง lower world ที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ Nothing of any negative nature can even approach what we're doing. ไม่มีพลังงานลบใดๆเลยที่จะเข้ามารบกวนพวกเราได้ขณะที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ตรงนี้ You will find this out by yourselves through your own experience. เดี๋ยวเราจะค้นพบความจริงนี้เองด้วยประสบการณ์ของเรา You are not now, nor have you ever, any one of you, ever been a physical body. ตอนนี้หรือไม่ว่าจะเป็นตอนไหนนะคะพวกเราไม่ใช่เป็นร่างกายนี้เลยไม่เคยมีเป็นร่างกายตัวตนที่แท้จริงของเราเลย You are a spherical shaped energy being that is not matter, not nuclear, not atomic, not atoms, not molecules, not DNA. It is the energy that supports all that is behind it. You are part of that. แต่เป็นพลังงานที่มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะไม่ใช่อะตอมโมเลกุลไม่ใช่ DNA ไม่ใช่พลังงานนิวเคลียร์อะไรเลยนะคะแต่เราเป็นพลังงานที่อยู่เบื้องหลังพลังงานทั้งหมด We go out in space into the pure you to get out of the negative atmosphere of Earth, which has everything ever done in it. By humans to humans, humans to plants, human to animals, it's still recorded in the atmosphere. It does not leave the atmosphere. เราออกไปที่นอกบรรยากาศโลกกันนะคะเพื่อออกมาจากสนามพลังงานของโลกที่เกิดจากคนทำร้ายสัตว์คนทำร้ายต้นไม้หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่คนทำเราสร้างกันมาแบบระบบเนี่ยก็คืออยู่ในสนามพลังงานโลกทั้งหมด And so when negative things in the atmosphere surround you and stimulate one of these implants to turn on, it plays on your nervous system. And then you get fear of the present and future and make mistakes in judgment. เพราะสนามพลังงานลบที่ของโลกนะคะก็จะมีผลกับสนามพลังงานลบรอบๆตัวเราไปกระตุ้นให้อิมแพลนทำงานทำให้เราเกิดความกลัวและตัดสินใจผิดพลาด The omnipresent pure living power behind all things, it comes from a place far above what you know of as the void. Does not require that we worship it. พลังงานของพระผู้สร้างเนี่ยนะคะส่งตรงมาไกลจากเขาเรียกว่าดินแดนของวอยหรือความหรือนิพพานที่พวกเราเข้าใจกันเนี่ยนะคะ It does require that we know it directly and respect it and each other. และพลังงานนี้นะคะไม่เคยขอให้เรากราบไหว้บูชานะคะแต่ขอให้เรารักและเคารพในแต่ละคน When you know this, it's very liberating. เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วนะคะก็จะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ Because then you can simply respect all life like you're supposed to, that you're meant to. แล้วเราก็จะเคารพในทุกสรรพสิ่งได้เองนะคะอย่างที่เราควรจะเป็นควรจะทำ So we go out in space to be in a pure energy where there is no negative influence whatsoever. ตอนนี้เราออกไปที่นอกบรรยากาศโลกกันนะคะเพื่อไม่ให้มีพลังงานใดๆมารบกวนได้เลย Amongst beings so proficient and expanded and developed and awakened that they can actually remove implants and help to guide you in places far, far beyond just planets. ก็จะมีในการที่เราออกไปเจอนี่นะคะก็จะมีบีอิงต่างๆซึ่งเขามีความรู้ความสามารถถูกได้ฝึกอะไรมาอย่างดีนะคะก็จะมาช่วยพวกเราเอาอิมแพลนออกด้วยแล้วก็ให้เราได้มีประสบการณ์ไกลกว่าโลกของเราไปอีกนะคะ
This sound, you, it is not om. It is something quite beyond. Some people on earth teach there are 3 sounds you can make with the lips. Ah, They don't เสีย know ง that there is a 4th one. เสียงฮิวเนี่ยนะคะที่ก็ส่งให้พวกเราฟังเนี่ยต่างจากเสียงของออมหรืออาอูอุมที่คนบนโลกสอนกันนะคะจริงๆแล้วมันมีอีกเสียงหนึ่งนะคะที่เหนือ3เสียงนี้ขึ้นไป They don't know it because they don't go beyond the void into the upper realities. เพราะว่ายังไม่รู้นะคะเพราะพวกเขาไม่เคยไปเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปเป็นความจริงที่อยู่ข้างบน The hue opens a doorway in the pineal gland in the center of the human brain. ฮิวเนี่ยนะคะก็คือจะไปเปิดดอร์เวย์ที่ต่อมไพนิวแกลนของเรา It connects to the white core of your being, which is spherical, hovering above your body right now, always has been. Like experts, you run that body, but you no longer know how it is you're doing it. และที่จากต่อมไพนิวแกลนของเรานะคะก็จะไปเชื่อมต่อกับ core energy ของพวกเราที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของพวกเรานะคะซึ่งตัวนั้นล่ะค่ะเป็นคนที่มารันร่างกายนี้ของพวกเราแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าแอตมาของเรานั่นแหละมารันร่างกายเรา Think about what kind of mastery it takes as a being, an age of a being, just to run a human body properly. ลองจินตนาการดูนะคะเราต้องใช้ความสามารถของมาสเตอร์ต้องเรียนกันแค่ไหนนะคะซึ่งจะสามารถมาควบคุมร่างกายนี้ได้ So before we go on this journey, I will ask you all one very important question. How old are you? ก่อนออกเจอร์นี่นี้นะคะสกอตก็อยากจะถามคำถามสำคัญกับทุกคนก็คือว่าพวกเราอายุกันเท่าไหร่ I'm not talking about the age of your physical body. ไม่ได้พูดถึงอายุในร่างกายนี้ You are a spherical energy made of source energy, exactly the same as it on a smaller scale, like a drop in a mighty ocean of the same light and sound. เราเป็นสนามพลังงานเกี่ยวกับพระผู้สร้างทุกประการนะคะแต่ว่าเรามีขนาดเล็กกว่าเปรียบเหมือนกับหยดน้ำในมหาสมุทรที่มาจากดินแดนของ Light and Sound ก็คือของพระผู้สร้าง We hear it, but not with physical ears. We see it, but not with physical eyes. เราได้ยินแต่ไม่ได้ฟังจากหูได้ยินจากหูเราได้เห็นแต่ไม่ได้เห็นจากตา What I mean by how old you are when I ask this question is this. เวลาที่สกอตพูดถึงถามว่าเราอายุเท่าไหร่นะคะความหมายก็คือ If you existed as part of the source, which you did and still do, before the lower worlds of time and space were even built, how old are you? ถ้าเราดำรงอยู่พร้อมๆกับซอสนะคะก่อนที่จะมีการสร้าง lower worlds กันขึ้นมาถามว่าเราอายุเท่าไหร่กัน Once this great truth is presented to you telepathically, and you're aware of it now, you can never forget it again. เมื่อการสื่อสารทางจิตนี้นะคะได้สื่อสารตรงถึงพวกเราแล้วนะพอเรารู้แล้วเราก็จะไม่ลืมมันอีกต่อ This ไป kind of awakening this way is permanent. การตื่นรู้แบบนี้นะคะเป็นการตื่นรู้อย่างถาวรตลอดไป It cannot be reversed. ย้อนกลับหลังไม่ได้นะคะ And it continues ever onward and upward from here. เราจะเดินหน้าและเดินตรงขึ้นไปอย่างเดียว Now, we're ready for the journey. วันนี้เราพร้อมแล้วนะคะสำหรับของเจอร์นี่ It takes time to get everybody aligned and on focus with beings from out of town who have been patiently waiting for us. Barry, say that. Barry. Looks like Perry's video has stopped. We're going to have to wait for her to log out and log back in or something because she's not responding. And she's important to be able to translate this into Thai for you. See if I got an email. I can't get out of here. Well, it's when it's recording. Looks like she's going to try to log out and log back in. In the meantime, I'm going to begin to connect the dots.
I'm going to send out the hue. You. You. You're back? Yeah, I You. using my phone. Yes. You're back. We're connecting the dots here, Perry. อาจารย์มาเทียบกัน This opens a doorway between people and beings outside of Earth. Turn on your speaker, Perry. Your mic, turn on your mic. There we go. นี่คือการเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างเราแล้วก็น้อง Getting some echo there. Right. Are you still there? Yes. Okay. When I put out the hue like this, it connects the dots between beings and places on the journey where we are going. เวลาที่สกอตส่งฮิวไปนะคะก็คือเป็นการที่นำพวกเราเชื่อมต่อกับสถานที่ที่เราจะไปกับ being ต่างๆที่เขาจะพาพวกเราไป Understand, I have to invite and connect with these beings before we ever start this journey. ก่อนที่เราจะเริ่ม journey กันนะคะสกอตจะต้องมีการเชิญนะคะแล้วก็being ต่างๆนะคะก่อนที่เราจะออก journey กันจริง They cannot be manipulated by anyone from Earth in any way. ๆพวกเขานะคะคนบนโลกนั้นไม่สามารถจะไปสั่งการหรือทำงานกับพวกเขาได้ในทางใดทางหนึ่งถ้าพวกเขาไม่ทำด้วย I respect them. I do not manipulate them. ก็เคารพพวกเขานะคะแต่ว่าไม่ได้ไปควบคุมอะไรสั่งการเขานะคะ What we do with each other for the benefit of people who are suffering from a terrible amnesia on Earth is done of free will. สิ่งที่สกอตและเพื่อนต่างๆเนี่ยเขาทำด้วยกันนะคะเพื่อประโยชน์ของชาวโลกนั่นเองนะคะที่ถูกทำกันเอาไว้โดยที่จำอะไรกันไม่ได้เลย So, all of you, please imagine something that you love and respect. You're grateful it is in your life, a person, place, or thing, but something that is genuine, something that when you imagine it, it makes you smile inside. ตอนนี้นะคะขอให้ทุกคนจินตนาการถึงสิ่งที่เรารักและเคารพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่หรือสิ่งของหรือสัตว์ก็ได้นะคะแต่ทำให้เรายิ้มได้เมื่อเรานึกถึง It can be a master, a past master. It could be a person, a baby, a child, a bird, a waterfall. It doesn't matter.
จะเป็นอาจารย์ที่เรารักเคารพก็ได้นะคะจะเป็นคนก็ได้จะเป็นเด็กน้อยก็ได้จะเป็นน้ำตกหรืออะไรก็ได้นกก็ได้นะคะ When you do this, this is not being done from your brain at all. เวลาที่เราทำจินตนาการนะคะไม่ได้ทำจากสมองของเรา It is you from the white core of your being hovering above that body, looking into the same energy out beyond Earth and knowing things. แต่เกิดจากเรานะคะก็คือ core energy ของพวกเราทุกคนนะคะที่สามารถจะมองเห็นพลังงานต่างๆที่อยู่รอบๆและรู้ได้ทุกอย่าง It is only the Atma that you really are that has the intelligence and comprehensive capability to understand its own nature and the nature of the grand multidimensional creation. เฉพาะตัวเราที่เป็นตัวตนที่แท้จริงเท่านั้นนะคะที่สามารถที่จะเข้าใจมิติต่างๆแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของจักรวาลต่างๆได้ A brain and body and personality in one life on Earth cannot hold this kind of information, but it can be brought back to the body to enlighten it, to uplift it, to expand its capability. สมองและร่างกายของเราเนี่ยไม่มีความสามารถที่จะจดจำและรู้เรื่องราวของต่างดาวต่างมิติได้นะคะแต่เราสามารถที่จะนำประสบการณ์ต่างๆที่เรารู้เนี่ยลงไปใส่ในสนามพลังงานของร่างกายนี้ได้ When you daydream, everybody knows how to do this on Earth, no matter how unconscious they are. You just imagine going to the store, and then your body follows. เมื่อเราเหมือนกับว่าเราฝันกลางวันหรือเราคิดจินตนาการนะคะว่าเราต้องการที่จะไปร้านซื้อของเนี่ยนะคะเราเพียงแต่คิดแล้วเราก็พาร่างกายเราไปยังร้านนั้น Now, if you didn't have any fear, and you imagined going to another planet or another dimension much higher, and you were taught this from birth, it would be easy for you to do it. เวลาเราคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านเราไม่ได้มีความกลัวอะไรเลยถูกไหมคะแต่ถ้าคนบนโลกได้รับการสอนนะว่าเราสามารถจะออกนอกร่างกายของเราแล้วจะไปที่ไหนดาวไหนก็ได้มันก็ง่ายเหมือนกับเวลาที่เราคิดจะไปซื้อของ See, that is normal. นี่แหละค่ะคือความเป็นธรรมดาของตัวตนของเรา Currently, people on Earth, the great mass of people here, are not normal, and they don't even know it. เพราะคนบนโลกส่วนใหญ่ก็คือยังไม่รู้ตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้เป็นคนปกตินะ The way you're living on Earth is not the way it's meant to be. ชีวิตที่เราอยู่กันบนโลกเนี่ยไม่ควรจะเป็นชีวิตที่มันใช่เหมือนกับของนอกโลกเขา And when I tell you that beings on other worlds, including human, do not live any way, shape, or form like you do on Earth, I'm telling you the truth. ก็พูดให้ฟังเลยนะคะความจริงของต่างดาวต่างมิติที่เขาอยู่นอกโลกของเราเนี่ยเขาใช้ชีวิตต่างจากคนบนโลกหมดเลยมากเลยนะ Some of them are millions of years advanced beyond us and still human. สำหรับหลายเผ่าพันธุ์นะคะเขาวิวัฒน์กว่าเราไปเป็นล้านปีนะคะแต่ก็ยังเป็นคนเหมือนเรา Imagine being this sphere of light hovering near the ceiling where you are right now, looking down on your body. Just daydream it. Go ahead. เราคิดเหมือนตอนคิดจินตนาการฝันกลางวันนะคะว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือเพดานของเราแล้วมองกลับมาที่ร่างกายของเรา Now, suddenly you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere, looking down on that house right through the ceiling, and you are a sphere hovering above the body. You are in both places at the same moment. ทันใดนั้นนะคะเราก็เห็นตัวเองลอยมาอยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะมองกลับทะลุหลังคาบ้านมานะคะแล้วก็มองเห็นว่าแอตมาของเราที่ลอยอยู่เหนือร่างกายที่เรานั่งอยู่ในบ้านเราตอนนี้ You'll notice that there is a man and a woman, about 6 feet tall, give or take, beautiful, perfect, about 36, handsome and beautiful, standing in the atmosphere beside each one of you. อันนี้นะคะจินตนาการเห็นคู่สามีภรรยาหนึ่งคู่นะคะทั้งหญิงทั้งชายทั้งสวยและหล่อนะคะร่างกายหุ่นกระชับสมส่วนเลยนะคะก็คือยืนอยู่ข้างๆเราแต่ละคนนะคะ1คู่ต่อแต่ละคนทุกคนเลย When you look up, you can see the beautiful spherical atma hovering above this perfect human form they're showing you. It's made of energy. It's not a physical body. พอเราเงยหน้าขึ้นไปมองนะคะเราก็จะเห็นแอตมาลอยอยู่เหนือศีรษะของทั้งหญิงทั้งชายคู่นี้ที่ยืนประกบเราอยู่นะคะซึ่งสวยงามมากนะคะแล้วก็เป็น energy ทั้งหมดเลย And then you realize, as you look at your hands, that you are about 36, beautiful and handsome, flawless in every way. This energy form you're showing them, you look up and you see yourself as a sphere hovering above this form. เราก็หันกลับมามองดูที่นะคะเราร่างพลังงาน
สวยหล่อเหมือนกับพวกเขาเลยนะคะแล้วพอเราหน้าขึ้นเราก็เห็นที่ฟอร์มหน้าของเรารอยเหนือศีรษะของเราเหมือนกับที่มีแอดรอยเหนือศีรษะ That sound is kind of breaking up, Perry. It's breaking up. hear me No, the video's frozen too. Remember the internet in the hotel. I saw you blink. yeah Stay where you are, all of you, in the atmosphere. Enjoy the scenery for a few moments. Yes, Perry's having a little trouble with the internet in the hotel. let's go ahead I can hear you. sorry can hear me Yes. ขอโทษนะคะทุกคน You still there, or did you freeze again? Yeah, I'm you're still there. here Good. Then we'll continue the journey. This is the first time we've worked with this many people at one time on Zoom. It's probably not Zoom. They're fine for all the other images. It could be just the internet in the hotel where Perry is. เป็นครั้งแรกนะคะที่เราทำงานแล้วก็มีคนร่วมหลายๆคนพร้อมกันนะคะอาจจะมีและเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเราทำที่โรงแรมด้วยอาจจะสัญญาณไม่ชัดที่ต้องขออภัยทุกคนนะคะ You okay, Perry? yes Then we will go on. You are all in the atmosphere, 10,000 meters, looking at two beings standing beside each one of you. วันนี้เราอยู่ในชั้นนอกบรรยากาศอยู่ในบรรยากาศโลกนะคะแล้วก็บีอิงทั้งสองคนยืนขนาบพวกเราแต่ละคน Be patient with yourselves, too. This is unique, what we're doing. เราขอให้อดทนกับตัวเราเองด้วยนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็คือมันจะมีประสบการณ์ของแต่ละคน These beings, these couples, are different for each one of you. สำหรับคู่สามีภรรยาที่ยืนกับพวกประกบเราอยู่เนี่ยนะคะแต่ละคนก็คือจะเป็นแต่ละคู่เลยนะคะ Shantial and Tonaltial and Dantiam and Lamtiam that you've been introduced to before are standing beside myself and Perry. Shantial and Tonaltial are beside me, Dantiam and Lamtiam beside her. The other two beings, man and woman, are part of the Galactic Alliance. They're not only capable of removing implants, they're capable of helping you get over many other fears. คู่สามีภรรยานะคะที่เรารู้จักกันดีก็คือชอนทิลกับโทนเทียลและดอนเทียมกับแรมเทียมชอนทิลโทนเทียลยืนข้างสกอตดอนเทียมแรมเทียมอยู่ข้างแพรรี่ส่วนคู่สามีภรรยาคู่อื่นๆนะคะก็ยืนประกบพวกเราทุกคนนะคะในแต่ละคนจะมีหนึ่งคู่ทั้งคู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะสามารถนอกจากช่วยเราอิมแพลนเรายังช่วยพวกเราให้ผ่านก้าวข้ามความตัวได้ด้วยนะคะ Next thing you find yourself, all of you, standing in a circle in space. Planet Earth and its polar ice caps and oceans and land masses and barren moon, orbiting the planet does not turn on its axis. You can see this. อีกชั่วขณะเดียวนะคะตอนนี้เราทุกคนก็ลอยมาอยู่ในอวกาศนอกโลกแล้วนะคะเราเห็นโลกของเรานะคะก็คือไปเห็นขั้วน้ำแข็งอยู่แล้วก็มีแผ่นดินเป็นมหาสมุทรแล้วก็ดวงจันทร์ที่ออกเป็นสีเทาๆของพวกเราและไม่ได้หมุนรอบตัวเองนะคะหมุนรอบโลกของเราอยู่ Terrellian is showing you a body 18 feet tall. He is from the Say-Rays human race. พาราเดียนแสดงร่างกายของเผ่าเซเรให้เราดูนะคะสูง18 ฟุต You still with us, Perry?
yes Okay. This is how he looked over 1 billion Earth years ago. นี่คือลักษณะของทอร์เรียนมีลักษณะดังนี้นะคะเมื่อพันล้านปีก่อน All humans on Earth derive their DNA from the influence of the Say rays, one way or another. คนทุกคนบนโลกนะคะเราได้รับDNA เนี่ยจากเผ่าพันธุ์ของเซเรนะคะในรูปแบบหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว And so you have Say rays DNA in you. เราทุกคนก็มี DNA ของเซเรนะคะ Well, in the body anyway. ก็คือมันไม่ได้อยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะคะ Understand, people on Earth have twin-stranded DNA. Normal humans in many other worlds have 4. คนบนโลกเราจะมี DNA 2 สายนะคะแต่ว่ามีอิงที่เขาอยู่ดาวอื่นก็มี4 สาย The Say rays have had 12. เซเรมี12 สาย The beautiful being that is Ambassador Turellian is hovering above the form he's showing you that looks to be about 36, slightly wavy blonde hair to his shoulders, slightly pointed ears, beautiful crystal blue eyes. He looks like a Greek god, about 36. Ambassador Tauralian นะคะก็คือที่ยืนให้เราเห็นอยู่นะคะมีผมบลอนด์เป็นแบบเป็นคลื่นนะคะความยาวประมาณไหล่ดวงตากลมโตนะคะแล้วก็ใส่ชุดกรอมยาวนะคะสูงประมาณ18 ฟุตลักษณะคล้ายกับพระเจ้ากรีก Master Ramu with his crystal staff 6 feet tall made of quartz with the symbol of the Ankh from Egypt, what was in Egypt, cross with a vertical oval hole in it. He is standing towards Earth on the other side of Turellian. Master Ramu นะคะยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของทอร์เรียนนะคะก็คืออยู่มาทางฝั่งของโลกเรานะคะถือไม้เท้าแล้วก็บนหัวไม้เท้าเป็นคริสตัลนะคะเป็นควอร์ตนะคะแล้วก็มีรูตรงกลางนะคะแล้ว Master Ramu นี่ก็คืออายุประมาณสูงประมาณ6 ฟุต He has a maroon collared robe on, simple sandals, a rope for a belt, and a short cropped curly black beard and curly black hair, swarthy dark brown skin, and coal black eyes. วรามูนะคะก็คือใส่ชุดที่เป็นชุดคลุมยาวออกเป็นสีเลือดหมูนะคะแล้วก็มีคล้ายๆเชือกรัดตรงเอวนะคะแล้วก็ใส่รองเท้าที่เรียกว่าเป็นแซนดลนะคะผมหยักศกนะคะผมก็คือประมาณหยิกในสีดำหนวดเคราเนี่ยสีดำนะคะผิวสีน้ำตาลแล้วก็ดวงตาดำผมก็ดำ This being's body he's showing you is pure energy, looks human. He actually has one on Earth in the third higher parallel dimension of the physical universe in a city called Agamdes. ร่างกายของรามูที่ปรากฏให้เราเห็นก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะแต่มาสเตอร์รามูเองมีร่างกายจริงๆอยู่นะคะอยู่ที่ดาวโลกที่อยู่ที่คู่ขนานที่3ที่เราเรียกว่าอากัมเดส The body he's showing you is over 500 years old on Earth, unaged. ร่างกายที่แสดงให้พวกเราเห็นเนี่ยนะคะก็คืออายุประมาณ500 ปีนะคะโดยไม่แก่เลย Master Opellum is not from Earth. He's standing out towards space on the other side of Turellian, about 6 feet tall, with shiny black hair to his shoulders, emerald green eyes, and pale blue skin. มาสเตอร์โอเพลัมอยู่ด้านฝั่งหนึ่งของทอร์เรียนนะคะก็คือสูงประมาณ6 ฟุตเหมือนกันนะคะผมดำคลับนะคะแล้วก็ดวงตาสีเขียวผิวออกสีฟ้าอ่อนๆนะคะ He looks to be about 40, trim, vibrant. ดูเหมือนอายุประมาณ40 ปีนะคะก็คือหุ่นกระชับนะคะหุ่นปากกระชับ He's wearing a Galactic Alliance uniform, a single form-fitting bodysuit with a symbol of a silvery galaxy on the right chest area, a 4-sided golden-sided pyramid with a quartz crown, and 3 blue stars in triangle formation above the apex of the pyramid. ทอร์เรียนใส่ชุดฟอร์มของกาแล็กติกนะคะซึ่งบนชุดฟอร์มด้านหน้าอกขวาก็จะมีเครื่องหมายของกาแล็กติกก็คือเป็นกาแล็กซี่สีเงินนะคะแล้วเหนือกาแล็กซี่สีเงินก็จะเป็นพีระมิด4 ด้านมียอดเป็นควอร์ตนะคะแล้วเหนือยอดพีระมิดขึ้นไปมีดวงดาวสีน้ำเงิน3 ดวง The Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds is not just made up of advanced spacefaring races. It's also comprised of many master teachers, quite more evolved than any that have appeared on Earth so far. พันธมิตรกาแล็กติกเนี่ยนะคะนอกจากมีสมาชิกในกาแล็กติกแล้วก็ยังมีมาสเตอร์อีกหลายๆมาสเตอร์จากหลายดวงดาวนะคะเข้ามาร่วมในพันธมิตรกาแล็กติกนี้ด้วยนะคะ He is Oceanan from the planet Oceania. We're going to visit there. โอเปรัมนะคะก็คือเป็นดาวมาจากดาวโอเชียนานะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ดาวนี้กัน Now we're going to meet Etta and Din, Drens, that are hovering above Ambassador Turellian's head, about 3 feet long with a glowing golden tail behind them.
เราก็จะไปเจอกับเอธาแอนดินด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ลอยอยู่เหนือศีรษะของโทรเลียนนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือหางเขาใสๆอะนะคะกำลังสว่างส่องแสงอยู่ They're about 3 feet long from the tip of their long nose or snout to their tail, have dexterous fingers, 5 on their hands and toes, strong of limb, pale green, cute as a Dickens, very cute. เอธาแอนดินนะคะก็คือความยาวตั้งแต่ปลายจมูกจนถึงหางเนี่ยประมาณ3 ฟุตนะคะนิ้วมือของเขาก็มี5 นิ้วลักษณะนิ้วมือนิ้วเท้าเขาอะนะคะก็เหมือนลักษณะของคนนะมีแขนขาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แขนเนี่ยผิวออกเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะแล้วพวกเขาลักษณะนี่คือดูน่ารักมากเลย They are not human, they're silica based, not carbon based, and their species has learned to levitate and fly through the air. They develop an anti-gravity ability with the use of what's in their tail. พวกเขาไม่ใช่คนเหมือนบนโลกนะคะพวกเขาเป็นซิลิก้าเบสนะคะแล้วก็ในเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเนี่ยพวกเขาสามารถที่จะลอยตัวได้นะคะโดยการใช้หางเนี่ยเข้ามาช่วย They come from Master Opellum's planet, Oceania. พวกเขาทั้งเดนทั้งเอธาเดรนเนี่ยนะคะก็มาจากดาวเดียวกับโอเปรัมนะคะก็คือโอเชียนา They are Drens, not human, but they are master teachers also. เราเรียกว่าเขาเป็นเผ่าเดรนนะคะแล้วเขาก็เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ด้วยเหมือนกัน There is much that people on earth need to recover their natural sense and understanding of the great vast nature of life that is out beyond earth. มีอีกหลายอย่างนะคะที่คนบนโลกนะคะควรจะได้เรียนรู้เรื่องชีวิตที่มีจำนวนอีกมากมายหลากหลายนะคะในจักรวาล He's holding up his right hand. This is Master Opellum. There's little webs between his fingers. And he lifts his neck, and there's 3 little slits way up high in the back of his neck. This is a human species that people on Earth could actually mate with, not that they would want to. But they evolved with the ability to breathe underwater or on land. มาสเตอร์โอเปรัมยกมือขวาให้พวกเราดูนะคะระหว่างนิ้วเราจะเห็นเหมือนกับเป็นเว Master Opellum was one of the original founding members or sponsors for the entire Galactic Alliance. Perry. Oh, this is frustrating. She went again. We must wait for Perry to return to the internet. Remember, you are still out in space. Master Opellum. This is not going to work. What are you doing, Perry? God. Come on. What are you doing? Come on, Perry. What are you doing? I'm going to stop this recording and start it again when she gets back on.